ก้าวสำคัญไทยเปรูปิดดีล FTA ครั้งใหญ่เกือบสมบูรณ์สู่การยกระดับข้อตกลงทางการค้าความคืบหน้าครั้งนี้ครอบคลุมการเข้าถึงตลาดที่กว้างขึ้นและความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหลังการเจรจาที่ยืดเยื้อกว่าทศวรรษปิดจุดเทคนิคที่เหลือเตรียมพร้อมรับประโยชน์มหาศาลจากตลาดอเมริกาใต้ธุรกิจไทยมีเฮคุณคิดว่า FTA ฉบับปรับปรุงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจไทยบ้างคอมเมนต์มาคุยกัน